มีคนมาพักอยู่เยอะกันนะก็จะมี5-6 ชั้นมีสระว่ายน้ำแต่ผมไม่รู้จะมีแรงไปว่ายหรอชั้น6สระว่ายน้ำมียิมสภาพเมืองอมฤตสาเช้านี้นะเดี๋ยวผมจะเดินไปธุระอีกแล้ว sorry ผมจะเดินไปธุระอีกแล้วที่นี่เขาจะส่วนใหญ่จะพอกหัวแล้วก็หน้าตาเขาจะไม่เหมือนคนที่พาราสีแล้วโดยเฉพาะที่ขยาที่กัลกัตตานั้นเขาก็จะออกกัลกัตตาก็จะออกเบงกอลเลี้ยวขวาถ้าเป็นฝั่งขยานี่ก็จะออกไปทางเนปาลภูฏานถ้าพาราสีก็จะเป็นคนอินเดียกลางๆอ่ะแต่ที่เนี้ยจะออกซิกหมดเลยแล้วถ้าเมื่อคืนถ้าใครมาลงมาออกมาจากสนามบินน่าจะตกใจเหมือนผมโอ้โหคือที่นี่เขาจะแบบรูปทรงเขาดูน่ากลัวแต่จิตใจเขาอาจจะดีก็ได้นะส่วนใหญ่นะเขาดูแบบออกแนวแต่งตัวเหมือนพวกชาวปากีสถานเนี่ยเขาจะใส่ชุดขาวๆแล้วก็มีหนวดเขาแล้วก็ตัวขาวๆบางคนก็ไม่โพกหัวบางคนก็โพกหัวแล้วแต่โพกหัวก็อาจจะเป็นซิกไม่โพกก็อาจจะเป็นมุสลิมปากีสถานอะไรเงี้ยคือพูดง่ายว่าถ้าบ้านเราเขาก็เรียกนั่นแหละคือจะขาวอ่ะเขาไม่ใช่ดำเหมือนกลางๆเดี๋ยวผมจะหาอะไรทานแล้วก็ไปธุระอีกแล้วนะแล้วเมื่อคืนนี่ไก่แล้วเมื่อคืนโรมมิ่งเขาไม่จับอ่ะเขาไม่จับสัญญาณอ่ะผมเลี่ยงเลยจนมาถึงโรงแรมแล้วก็ได้ Wi-Fi มาผมก็เลยจริงๆผมไม่เคยใช้ Wi-Fi เลยนะโทรศัพท์มือถือผมไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนผมก็ใช้เน็ตของผมตลอดตอนนี้พอใช้ Wi-Fi ของแรมแล้วมันก็ติดใจแต่ว่าเมื่อกี้ก็ใช้ Wi-Fi แล้วก็เน็ตหมดแล้วผมก็ปั้มใหม่จนได้สัญญาณโรมมิ่งมาอันนี้น่าจะเป็นโรมมิ่งแล้วล่ะเพราะว่า Wi-Fi มันไม่น่าถึงอะเพราะทำไมเมื่อคืนเขาไม่จับสัญญาณให้ผมไม่รู้อ่ะที่นี่เขาขนไก่กันเป็นคันรถเลยโอ้ยมีเมาส์เทนไบค์ด้วยเนี่ยอยากจะเอาจักรยานมาเนี่ยแต่ขนจักรยานมานี่น่าจะเป็นภาระมากกว่าฮัลโหลขนจักรยานมาน่าจะเป็นภาระมากกว่าเพราะข้อแรกคือผมยังปะยางไม่เป็นเลยอ่ะ ถ้าซื้อยางก็เปลี่ยนลูกเดียวดูหน้าเขาโหดนะแต่เขาเห็นผมถือกล้องเขาก็โบกมือก็ใหญ่เลยไม่เหมือนแถวพระราศีนี่ผมว่าน่าดุคนเขาน่าดุอยู่นะเขาเหมือนเมืองที่ว่าต้องทำธุรกิจต้องมีรายได้อะต้องมีผลประโยชน์ไม่อยากพูดคำนี้เลยสมัยก่อนก็เมืองนี้ก็ค่อนข้างรบกันรุนแรงอยู่เหมือนกันนะเท่าที่ผมเคยได้ยินข่าวตอนนานแล้วแหละหลายปีดีดักทำไมเด็กๆเลยมั้งตอนนี้เขาติดปากีสถานขยับไปอีก30 กิโลก็ถึงพรมแดนปากีสถานแล้วที่เมืองนี้เขาจะดังเรื่องพิธีรถธงที่พรมแดนอ่ะเดี๋ยวผมจะหาโอกาสไปผมมาที่นี่ก็เพราะอันนี้แหละ เป็นที่หลักแต่เขาบอกว่ามี
มีวิธีไปง่ายๆแต่คือเขาไม่มีรถอ่ะพูดง่ายๆเขาไม่มีรถประจำทางถ้าจะไปก็อาจจะต้องหารถกันไปเนี่ยน่าสนใจมากจัมมูเดลีชันดิกามานาลีคือผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะลองหารถคือผมจะบอกว่าเมืองเนี้ยเวลาเขาจะไปเที่ยวเที่ยวอะไรจริงไม่ผ่านหรอกที่ผ่านจริงๆก็คือจันดิกาเนี่ยผ่านจันดิกาแน่นอนแล้วก็ผมจะหาทางไปจันดิกาเพื่อพวกรัฐต่างๆทางเหนือของอินเดียเนี่ยแทบทุกเมืองอ่ะคุณไปเที่ยวได้เลยเพราะว่าถ้าต้องการบรรยากาศหิมะแบบสวิตเซอร์แลนด์แบบอะไรเงี้ยมันจะมีหลายเมืองมากแล้วผมก็พยายามลองดูว่าจะมีเวลาไหมจะไปเมืองที่ใกล้ๆที่มันไม่ต้องห่างจากเดลีมากเพราะยังไงเราต้องวนกลับมาเดลีผมก็กำลังวางแผนอยู่เนี่ยสวยๆอย่างนั้นแหละที่เขาบอกมาแต่ใจปูระนี่มันลงมาข้างล่างอะจัมมูนี่แคชเมียร์ที่ผมจะไปนั่งจากพาราณสีมารถแบบนี้ก็มีน่าจะเป็นรถหวานเย็นเขาแหละน่าเป็นรถหวานเย็นอันนี้เขาไม่ยอมแอร์กันนะถ้านั่งแบบนี้กลางวันนี่ไม่น่ามีหรอกพามาทัวร์เฉยๆอันนี้เป็นรถร้อนของเขาเลยเนี่ยถ้ารถร้อนแต่มันควรจะเป็นเอเจนต์เป็นอะไรพามาทัวร์เฉยๆถ้าจะเดินทางจริงต้องซื้อกับเอเจนต์เพราะนี่มันเป็นรถหวานเย็นนะครับทั้งนั้นจัมมูเนี่ยไปแคชเมียร์แต่คงราคาไม่แพงหรอกแต่นั่งกันนานจริงที่มาที่นี่คือแผนผมจะต่อไปขึ้นเหนือนะเอาเมืองใกล้ๆเดลีแต่เป็นรัฐแบบหิมาจันประเทศหรืออุตราขันธ์อะไรพวกเนี้ยเป็นรัฐที่เขามีหิมะอะนะแต่ว่ามันมีรถจากเนี้ยไปมะนาลีนี่ก็สวยนะเป็นเมืองสวยมากแต่เขาใช้เวลาเดินทางคืนนึงแหละตอนนี้มันไกลไปเรากลับมานี่เราก็ต้องย้อนกลับไปเดลีหรือจะลองดูกำลังลังเลอยู่ไม่งั้นเราจะไม่ได้เก็บข้างล่างใกล้ๆเดลีมันเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าเรารีบกลับเรากลัวคิดถึงบ้านแต่ตอนนี้ก็คิดถึงเนี่ยขายเกงยีนเสื้อผ้าหิวละผมจะลองเรียกออโต้ไปวัดทองนะเขาบอกว่า50 บาทได้50 รูปีจะลองดูความจริงผมเดินก็ได้แต่ว่าประหยัดเวลาหน่อยแล้วกัน50 รูปีเดี๋ยวเราไปดูแถวนั้นมันมีเอเย่นรถเปล่าเราจริงไม่ง่ายอ่ะมาคนเดียวอ่ะไม่มีทีมงานหลังบ้านมาหาเอาข้างหน้าเนี่ย
ถนนอินเดียเนี่ยเขาบี้กันนะดูนะถ้าคุณมาผิดทางเนี่ยเขาไม่มีทางปล่อยให้คุณไปง่ายๆอ่ะเขาไม่ให้ทางอ่ะบี้กันจนตกขอบถนนไปเลยอ่ะจริงๆวัดทองเนี่ยกลางวันเขาไม่ค่อยไปเดินกันเพราะมันร้อนเนี่ยแต่ผมจะไปธุระด้วยยังไงโรงแรมก็อยู่ไม่ไกลอ่ะที่เขาเข้าซอยเล็กเลย50 รูปีนี้10 กว่าบาทเองนะแต่ระยะทางมันก็ประมาณกิโลกว่าๆเดินได้อ่ะเหมือนพี่เขาจะไปลักไก่เลี้ยวตรงซอยเล็กกันนะแต่เจอพี่ตำรวจบล็อกไปไม่ได้เมืองนี้เขาจะมีโรงทานมีอะไรเยอะอยู่ผมเห็นนะแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นข้าวกับแกงถั่วอะไรอย่างนี้ผมเห็นมีโรงทานปรากฏว่าพี่ตำรวจปิดทางนะครับเข้ามาตายเส้นนี้กันหมดเลยเขาให้ผมนั่งริกชอว์ต่อไปอีกแต่มันไม่ไกลแล้วไม่ถึงกิโลผมบอกไม่เอาแล้วผมจ่ายเข้าไป20 รูปีแล้วผมก็เดินเขาก็ยังไงเรียล่ะผมจะจ่ายเขาเต็มมันก็เหมือนเสียรู้เขาอะนะแต่ก็สงสารเขาแหละมันไปไม่ได้จริงๆเนี่ยพี่ตำรวจเขาปิดถนนยาวเลยแต่ก็ผมให้เขาไป20 รูปีวิ่งมายังไม่ถึง200-300 เมตรถ้าผมให้50เขาก็จะคิดว่าผมนี่หวานหมูหลอกง่ายเหลือเกินอะไรเงี้ยไม่เอาเสียเหลี่ยมที่นี่ก็มีเป็นที่ท่องเที่ยวนะแต่ผมยังไม่ได้หาข้อมูลเลยเขาน่าจะเป็นอะไรสักอย่างที่เหมือนแต่ว่า Wagah border जाओगे? Hello, India Pakistan border. Hello, go to Wagah border. Red cover Golden Temple. เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเขาแต่ว่าจริงๆเขามาเอาผ้าคลุมหัวมาให้นะแต่ผมใส่หมวกนี่ผ่านหรอแต่ว่าผมคงยังไม่เข้าไปอ่ะถ้าเข้าไปอาจจะต้องคลุมหัวอันนี้ก็จะมีร้านรวงบรรยากาศก็จะออกแนวปากกีผสมอินเดียนะแต่ผมเห็นคนบางคนเขาไม่ได้คลุมหัวผมก็เลยยังไม่คลุมถ้าจะคลุมต้องเข้าไปข้างในอันนี้ก็คือที่เป็นพลาซ่าเหรอผมนึกว่าเป็นโบราณสถานเนี่ยอนุสาวรีย์อะไรไม่ได้รู้เรื่องเลยแต่คนเยอะอยู่นะเป็นถนนคนเดินของเขาแหละของคนเดินที่จะไปวัดทองอะOrder Temple มาเดินกันตั้งแต่แดดร้อนๆเลยอ่ะแต่ปกติคนไทยก็มาเยอะนะเมืองนี้แต่เท่าที่ผมอ่านมาเขาจะมาเดินกันตอนมืดๆค่ำๆเพราะที่นี่เขาเปิด24 ชั่วโมงนะจะไม่รู้กลางคืนจะคึกคักขนาดไหนแต่ก็บอกค่ำเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วล่ะเจอเป้าหมายที่น่าสนใจละแมคโดนัลด์มาจากคนเยอะนะผมว่านะแมคโดนัลด์ที่ไหนก็แน่นเห็นKFCที่พาราณสีก็
วันนั้นวิ่งผ่านแต่ไม่ได้มีเวลาเข้าไปแมคโดนัลด์ไปแม็กที่นี่ดีกว่าก็อารมณ์คือเป็นแม็กเวจเทเบิลนะไม่มีเนื้อก็จะไม่มีที่นั่งนะแต่ก็สั่งได้ แต่ประเด็นคือมีแต่ผักอย่างเดียวไม่มีเนื้อสัตว์เป็นแม็กบังสวิรัตแมคโดนัลด์สาขาอมฤตสาไม่มีเนื้อมีแต่ผักวันนี้มากินแมคโดนัลด์สาขาอมฤตสานะก็กดเอาในเครื่องคีออสของเขาอะก็ได้มาเป็นแบบนี้มีเฟรนช์ฟรายมีเบอร์เกอร์แต่ไม่มีเนื้อนะมีแต่ผักอย่างเดียวเลยมาลุ้นกันว่ามาเมืองนี้คุณจะได้ทานเนื้อสัตว์ไหมและคุณจะได้รถไปด่านชายแดนในราคาเท่าไหร่ มาก็ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรกับเขาหรอก โดนตกแล้ว ผมโดนตกไปแล้ว เดี๋ยวก็ต้องมาวัดกันละมันบางอย่างมันก็ต้องลองกันนะ แต่เขาจะให้ผมเดโพสิตนี่ผมโนผมก็เลยบอกว่ายังไงผมไปแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวบ่าย3 โมงเจอกันผมขอเดินก่อนแต่ว่าอยู่ดีจะให้ไปฝากเงินเฉยๆนี่มันไม่เมคเซนส์เท่าไหร่อันนี้คือแถวสยามทองคำเนี่ยเขาจะเป็นถนนคนเดินนะคนเยอะมากตรงนี้เขาอาจจะให้ฝากข้าวของหรืออะไรอะแต่ผมยังไม่เข้าวันนี้หรอกไม่เข้าตอนนี้เย็นอาจจะแวะมาดูอีกทีแต่จริงๆเขาคงต้องฝากอะไรเยอะโอ้โหคนแน่นมาก
भैया อันนี้น่าจะเป็นที่รับฝากรองเท้าระหว่างนี้ก็จะมีคนเอานู่นเอานี่มาแจกกันนะถ้าจะเข้าไปข้างในเนี่ยต้องคลุมหัวแน่นอนฝากรองเท้าเยอะมากนะเขาน่าจะแจกอะไรฟรีน่าจะเป็นโรงทานแต่เขาฝากรองเท้าถ้าผมไปโรงแรมผมควรจะเอาของไปเก็บให้หมดเลยถ้าผมจะเข้าที่นี่นะโรงแรมอยู่ไม่ไกลมากแต่ที่นี่เขาก็มังสวิรัติล้วนๆนะแต่ทำไมเขาอ้วนท้วนสมบูรณ์กันทุกคนนี่น่าจะแจกอาหารมีพลังการอ๋อน้ำดื่มก็ดื่มน้ำกันนี่แล้วผมจะไม่เข้าเลยฝากให้หมดฝากอะไรบ้างก็ไม่รู้ต้องเอากระเป๋าไปฝากผมเดินเท้าเปล่าจากโรงแรมมาได้ไหมเนี่ยรถที่นี่เขามีแต่สีขาวผมไปเดินได้บอกว่าได้ก็ดูก่อนเขาไล่เมื่อไหร่เข้าไปถ้าเข้าไปตรงนี้เขาก็โอ้ยถ่ายทอดสดอะไรเนี่ยนักข่าวเอาเข้าไปตรงนี้เราก็ต้องทำตามกฎเขานะเขาสถานที่ที่เขาเคารพไม่ใช่ว่าการเข้มงวดกันอะไรเราก็ถ้าอยากไปก็ต้องแลกเอายอมแล้วคนเขาถ่ายแล้วเขาก็ทำความเคารพกันผมไปมุงกับเขามั่งดีกว่าเนี่ยแต่เวลาคนถือกล้องก็เดินพูดนะตำรวจเขาก็ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่นะถ้าไม่ทำผิดกฎหมายอะไรเขานะเขาก็ถือว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวอันนี้เขามามุงอะไรกันนักข่าวเพรสคอนเฟอเรนซ์อะไร
ท่านผบ.ตร.โอ้โหไม้เพียบแต่คนแถลงข่าวยังไม่มาผมจะพามาดูความศรัทธานะเขาเรียก keep the faith เขาเรียกความศรัทธาความที่นี่เขามีแต่ความศรัทธานะตั้งแต่ผมเห็นตั้งแต่พระราณสีมาแล้วก็ยังไม่ได้เข้าไป ผมเห็นตั้งแต่พระราณสีแล้วเขาฮินดูเขาจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าของเขาแหละผมอาจจะยอมเสีย100ดีกว่าไปนอนพักที่โรงแรมให้เขาไปรับที่โรงแรมเหมือนคนเมื่อกี้เขาเป็นนายหน้าพี่หมวกกันนะเขาเป็นนายหน้าเขาเป็นนายหน้าให้คนขับโอ้รองเท้าเกลือนเลยเนี่ยจะมีใครได้รองเท้าเพิ่มไหมกลับบ้านโอ้ยเน็ตเครื่องร้อนกลับมาที่เดิมแล้วร้อนไม่ใช่อะไรคือถ่ายมากๆแล้วกล้องมันร้อนต้องพักเครื่องพอดีผมเปิด Google Map จะกลับโรงแรมนะไปเจออันนี้เขาบอกว่าเป็นอนุสาวรีย์มหาราชารันจิตสิงห์ก็ มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ ไม่ได้ศึกษามาผมก็ไม่ค่อยได้ยินชื่อท่านเท่าไหร่แต่ผมสงสัยว่าพี่ที่เขายืนสวัสดีเนี่ยคือใครเนี่ยในป้ายนะเพราะผมเห็นตั้งแต่สนามบินละ ออกจากวงเวียน เจออนุสาวรีย์อะไรเราก็ถ่ายไว้ แต่อันนี้ไม่ทราบว่าใครเหมือนกันชี้มือไปข้างหน้าต้องดูในGoogle Mapตำรวจปัญจาบนี่เห็นหน้าเขาดุนะแต่เขาไม่ดุนะ ยังไม่เจอใครดุเมื่อกี้ที่อีออก โต้ 100 เมตร เลี้ยวซ้าย พี่ออโต้เขาจะไปลักไก่แล้วตำรวจแกก็บอกดังดีถ้าเป็นบ้านเรานี่โดนเบิร์ดกระโหลกไปแล้ว ออกจากวงเวียนแล้วเลี้ยวซ้าย ก็มีรถเรียกไปชายแดนเยอะผมไม่รู้เนี่ยเยอะมากเลยแต่ว่าจริงๆเราอยากไปรถแชร์แหละแต่มันที่เขามาเดินเรียกเนี่ยผมก็ไม่รู้จะมีรถบัสมาต้องมีวงในอะ ในสุดเราก็เนี่ยรันจิตสิงห์ในสุดเราก็ต้องไปรถ private จนได้แต่ไหนๆเข้ามาแล้วมันก็ต้องยอม
มีมิวเซียมด้วย เข้าไปได้ไหมไอ้บอกกาตามีที่สวยโคโลเนียลแถวนี้ก็มีนะ แต่แถวนี้เขาสไตล์อะไรก็ไม่รู้ ใกล้เคียงโคโลเนียลเป็นเมืองซิมลามันจะมีรถไฟเด็กเล่นแบบเนี้ยเขาจะนั่งเป็นไฮไลท์เลย นั่งขึ้นเขาไปประมาณ100 กิโลมั้งไม่รู้แต่ผมว่ามาอย่างนี้มันไม่มีทีมงานเก็บตัวให้อะมาหาเอาเองนี่มันเสียเวลา อาจจะเลิกล้มความตั้งใจที่จะขึ้นเหนือนะ ผมต้องวกลงมาทางข้างล่างอะลงมาทางเดลีอักลาชัยปุระอะไรพวกนี้ละก็ขึ้นเหนือไปได้เมืองเราขึ้นไปยากอ่ะอย่างไปมานาลีนี่ก็โอเคนะก็ถือว่ามาใกล้แล้ว แต่ว่าพอไปมานาลีแล้วข้างล่างนี่อาจจะไม่มีเวลาลงมาพักนาลีมันต้องไปคืนกลับคืนนอนอีกคืน3 คืนนะทั้งหมดกลับคืนหนึ่งคือกลับมาได้แค่ตรงนี้นะจะไปเดลีก็อีกคืนหนึ่งระยะเวลา4-5 วันจะได้แผนมาเราก็แค่แผนไว้แล้วมาแก้ปัญหาข้างหน้าสรุปแล้วผมโชคดีเจอพี่คนขับเขาตอนเดินมาจากวัดเมื่อกี้เนี่ยเดินมาจากวัดทองนะก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวให้อยู่มารับไอที่โรงแรมแล้วกันบ่าย3 โมงถ้าเขาไม่มาก็ไม่เป็นไรเขาก็ไม่ได้ตังค์ผมก็ไม่เสียตังค์ร้อนเหลือเกินจะกลับไปพักที่โรงแรมเพราะยังไงต้องเอาของไปเก็บอะเพราะว่าไปด่านผมแดนนั่นเอาอะไรไปไม่ได้มากต้องกลับไปชาร์จแบตให้เต็มเลยแล้วก็ออกพับเลยอะโอ้แบงก์ก็ใช้ไม่ได้ส่วนระหว่างทางนี้ถ้าเจอโค้กเนี่ยผมจะซื้อไปแช่ไว้ในตู้เย็นเพราะโรงแรมมีตู้เย็นดูก่อนไม่มีร้านขายโค้กเลยดูก็แมพแล้วยังไม่ถึงแต่เนี่ยเดินมาถึงโรงแรมแล้วเนี่ยโดยไม่รู้ตัวเดี๋ยวผมต้องไปหาร้านโค้กอะเผื่อมีซื้อโค้กไปแช่ไว้หน่อยเดี๋ยวเวลาประมาณชั่วโมงถ้าพี่คนขับเข้ามาก็เจอกันถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรมันไม่มีร้านสะดวกซื้อร้านโชว์หวยอะไรทั้งนี้เมื่อเช้าผมเดินออกไปช่องนี้ที่พักผมดันอยู่พาหุรัตน์มีแต่ร้านขายผ้าไม่มีร้านขายน้ำเลยกลายเป็นพาหุรัตน์ซะละอุตส่าห์เดินมาถึงโรงแรมแล้วหาน้ำกินไม่ได้มันไม่มีร้านโชว์หวยเอานี้ดีกว่าเจอแล้วโอ้แช่กลับไปเที่ยวนี้ผมไม่เป็นเบาหวานก็ถือศีลกินผักมี2 อย่างพี่เขาก็รู้นะเขางงตอนแรกผมสั่งมันวางเรียงกันอยู่6-7 ขวดผมบอกเอาหมดเลยเขาก็งงเขาก็หยิบมาทีละขวดผมบอกเอาหมดวัน120 รูปีผมกะจะกิน1 เช้าเลยแล้วเขาก็ใส่ถุงดำให้ด้วยนะแอบเขาใส่ถุงดำแอบหน้าฟอนต์มาเดินถือมาเนี่ยกะจะกินกันครบทุกรสเลยล่ะกะว่าอยู่ไปอาทิตย์เลยพวกเนี้ย
มีหมดครับทำอัพอะไรก็ไม่รู้เนี่ยสติงเอเนอร์จีเพิ่มพลังโค้กก็มีครับลาฮอร์รี่ซีกาอันนี้น่าจะของสปาร์กีแฟนตาสไปร์ลิมก้าเอาละสรุปว่าผมกลับมาอาบน้ำเปลี่ยนชุดที่โรงแรมนะครับ แล้วก็นัดพี่บ่าวเข้าไว้ให้มารับบ่าย 3ที่โรงแรมเขาจะมาหรือเปล่าไม่รู้พี่บ่าวมารอแล้วบีปัญจาบผมกำลังจะเดินทางไปชายแดนปากีสถานกับอินเดียนะครับซึ่งห่างจากนี้ยังไม่ได้เช็ค Google เลยแต่เท่าที่จำได้คือ30 กิโลเมตรก็จะมีพิธีลดธงตอนช่วง6 โมงนะตอนนี้เราบ่าย 3ใช้เวลาประมาณไม่เกินชั่วโมงหรอกไปถึงนู่นนะก็เสร็จประมาณทุ่มหนึ่งหรือราวนั้นแล้วทุ่ม2 ทุ่มมาแล้วแล้วก็พี่บ่าวเขาจะรับผมมานะตามที่ตกลงกันแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้จ่ายตังค์อะไรเขาทางที่ไปด่านเนี่ยเขายังไงครับเขาค่อนข้างเข้มงวดนะเพราะเป็นพื้นที่ความมั่นคงก็กลับมาผมก็ได้อาบน้ำอาบท่าสบายเลยเปลี่ยนชุดใหม่เลยเดินแป๊บเดียวเหงื่อท่วมตัวมาแล้วก็ผ่องถ่ายทรัพย์สินเพราะว่าเอาอะไรไปไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จหรือ power bank หรืออะไรกระเป๋าสะพายอะไรเงี้ยไม่ได้สักอย่างเพราะฉะนั้นเอาไปได้แต่กระเป๋า wallet ธรรมดาแล้วก็โทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยพอสมควรเขาก็อนุโลมให้ก็กำลังจะเดินทางไปเหมือนแถวนี้เขาจะเป็นย่านๆนะไอ้ตอนใกล้ๆโรงแรมผมก็จะเป็นขายผ้าตรงนี้ก็จะเป็นร้านมอไซค์ทั้งนั้นเลยเนี่ยซ่อมมอไซค์ยาวเลยก็จะเป็นย่านๆเหมือนกันนะมันเผาลัดสำเพ็งอะไรของเราเนี่ยอันนี้มอไซค์อีกแล้วเรียงกันเป็นแล้วเรียงกันเป็น10 ล้านเลยอะใครขี่มอไซค์มาแถวนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะแต่ไปเสียที่อื่นนี่ขายมอไซค์ Royal Enfield บ้านเราก็มีขายแต่เขาทำรู้สึกจะผลิตในอินเดียนี่แหละเป็นแบรนด์อังกฤษชมหน้าพี่บ่าวเมื่อประตูวันนี้เพิ่งกินแมคโดนัลด์ไปตอนเย็นสงสัยถ้าหิวคงต้องมาที่โรงแรมแล้วแมคโดนัลด์ก็มีแต่ผักอย่างพี่บ่าวท่านเนี่ยเขาเป็นใครเขาเป็นนายกเทศมนตรีแล้วนี้จะมีด่านความมั่นคงนะโอ้ถือเป็นกลเลยไม่กล้าถ่ายเลยถ้าออกไปนี่คือใกล้พรมแดนปากีสถานขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาเพิ่งรบกันเมื่อปีที่แล้วนะรบกันหนักหน่วงเลยรู้สึกอินเดียจะสูญเสียเยอะเหมือนกันนะเสียเครื่องบินหรืออะไรติดกับไปฐานคือเมืองละฮอเขาก็ใหญ่มากนะตรงที่ติดเนี่ยถ้าสมัยเขายังดีๆกันเนี่ยถ้ามีวีซ่าปากีก็เดินข้ามไปเดินเล่นได้สัก2-3 คืนนะเมืองลาฮอร์ก็เป็นเมืองใหญ่น่าจะเป็นอดีตเมืองหลวงเหมือนกันหรือยังไงอดีตเมืองหลวงมันมีราวัลปินดี
กาลาจีไม่น่าใช่ แล้วก็อิสลามบัดคือเมืองหลวง อันนี้ทรงพวกนี้คงไม่ได้เอาไปเผาศพใหญ่ อันนี้เป็นวิทยาลัยคาลซ่าแต่ที่นี่สถาปัตยกรรมเขาก็จะออกนี่แหละออกเนี่ยใครเข้าใจมั้งผมก็พูดเรียกไม่ถูกหรอกต้องให้สถาปนิกเขามาบอกพูดไปก็หมดมันไม่เหมือนแนวโคโลเนียลที่จาการ์ตานะมันจะออกเองก็คือแนวอินเดียเลยแหละก็จะมีโดมมีอะไรพวกเนี้ยแต่ก็สวยอะเพราะพี่คนขับเขาเรียกให้ผมโดมก็ถือว่าสวยมันคือถ้าใครอยากมาถ่ายรูปนะผมว่าสาวๆเนี่ยมาได้เลยนะจาการ์ตาอเมริสามันจะมีสถาปัตยกรรมที่ไม่เหมือนบ้านเราอะไรถ้าผมมากับใครก็คงจะได้ถ่ายอะแต่ผมมาคนเดียวไม่รู้จะถ่ายยังไงเราจะว่าที่นี่มันไม่ค่อยดื่มเหล้ากันก็ไม่ใช่นะผมเห็นร้านเหล้าเขาจะเป็นยี่ห้อของเขาเลยอะร้านบาลันไทน์เงี้ยว่าบาลันไทน์มีหมดทั้งทุกเซตเจมสันก็มีคือเป็นร้านเห็นแล้วโหเหล้าเต็มร้านเลยเข้าไปเขาขายอย่างเดียวไม่รู้ถูกก็แพงนะไม่ได้เข้าไปถามราคาจะถูกกว่าบ้านเราหรือเปล่าไอ้นี่เขากินเหล้ากันไม่เบาเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ค่อยเห็นคนกินเหล้าสูบบุหรี่นะเนี่ย Border Security Force เนี่ยเริ่มไปเส้นชายแดนละมีทหารปืนใหญ่ถ่ายประมาณนี้ถ่ายแต่ด่านความมั่นคงทั้งนั้นเลยโดนไปแล้วอะถามคนกลับว่าเท่าไหร่ก็บอก50ก็เอาเดี๋ยวจะไม่เข้าพวกเดี๋ยวเขาจะไม่ให้ผมเข้า ไม่รู้พี่คนขับเขารักชาติหรืออยากอุดหนุนพักเพื่อนเขามั้งเขาก็ทำหน้าขยันขยอให้ผมซื้อให้ได้เลยนะเขาพยักหน้าแบบซื้อเหอะอะไรเงี้ยซื้อไปก็น่าจะกลมกลืนนะเขาคงให้ผมเข้าแหละอุตส่าห์มาแล้วมีหมวกอีกใบหนึ่งนี่เขาบอกมือแล้วที่คนขับหัวเราะระหว่างทางมีคนโบกขายหมวกกับผมเอาหยิบหมวกมาใส่เลยเขาก็ไม่โบกละอันนี้กำลังจะเข้าด่านแล้วก็มีเก็บเงินรถผ่านทางจะเข้าด่านโอ้นี่เขาเริ่มเดินกันตรงไหนตรงนี้เหรอโอ้คนเยอะเหมือนกันนะมีแต่คนอินเดียเรานึกว่าไม่มีนักท่องเที่ยวโอ้คนเยอะมากอ่ะนี่วันอะไรเนี่ยผมมานี่ผมไม่รู้วันไหนอันนี้วันหยุดหรือเปล่าเยอะมากเดี๋ยวให้เฮียเขาพาไปโอ้ผู้คนวันนี้วันอะไรเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ดูเลยแต่เหมือนเขาบอกว่าเป็นทางของforeigner นะของชาวต่างชาตินะเดี๋ยวลองดูเขาเป็นชาวต่างชาติเขามีถังพิเศษให้ไม่ต้องไปรอเยอะโอ้โหคนอินเดียเยอะมากก็เป็นชาวต่างชาติมาเขาก็จะมีแถวพิเศษให้นะลงหน่อย
เป็นชาวอินเดียเนี่ยต่อแถวคิวกันเป็นกิโลอ่ะกิโลจริงๆนะแม่เมื่อกี้แล้วร้อนมาก แต่เขาก็แฟร์ดีนะของคนขับรถเนี่ยก็เขาก็ยังไม่เก็บตังค์อะไรผมนะเขาก็พาผมไปจอดตรงที่จอดรถเลยอ่ะแล้วเขาก็มีเลขตรงเสาที่จอดรถเสาอะไรแล้วก็เวลาทุ่มหนึ่งให้มาเจอกันที่ตรงนี้ถ้าเขาหนีไปผมก็ไม่เป็นไรผมก็เรียกรถคันอื่นไปเดี๋ยวคงไม่หนีผมหรอก ผมจะบอกว่าผมนั่งคิดมาตอนนี้ถึงเวลาต้องพลิกแพลงแผนแล้วผมจะขึ้นเหนือไปต่อแต่เวลามันไม่พอละคือมันก็ยังมีเวลาเลยนะแต่ว่ามันก็จะลงมาเก็บข้างล่างไม่ถนัดแล้วมันจะฉุกละหุกผมก็เลยคิดว่าผมจะอยู่ที่นี่อีกสักวันหนึ่งแล้วก็ผมจะวกลงไปที่เดลีไปเดลีเพื่อลงไปเก็บข้างล่างต่อแล้วจะได้ไม่ฉุกละหุกเพราะถ้าใกล้วันกลับผมอยากสบายๆอ่ะไม่อยากรีบเที่ยวตอนนี้พยายามจะเที่ยวให้สบายๆไว้โอกาสหน้าถ้าใครมากับผมเดี๋ยวผมจะพาใช้คำว่าพาเลยเหรอ มันก็ไม่ไกลนะผมเห็นเขามากันก็ต้องนั่งรถ3 ล้อรถอะไรกันโอ้นี่ก็เดินมาแค่นี้ก็ถึงแล้วเนี่ยด่านพรมแดนอินเดียปากีสถานเขาสะพายกระเป๋าสะพายมานะก็โดนคนพอสมควรผมกลัวเขาไม่ให้เอาเข้าอ่ะผมก็เลยต้องเอาเก็บไว้ทรัพย์สมบัติบางอย่างแล้วเอาล็อกกุญแจไว้ที่โรงแรมปากีสถานเกตลาฮอร์จากนี้ไป23 กิโลถึงปากีสถานไม่รู้ทางเข้าทางไหนตามเข้าไปก่อนตามพี่น้องชาวอินเดียไปก่อนแค่นี้ก็ถึงแล้วอ่ะนั่นก็ฝั่งโน้นน่าจะดีกว่าผมเข้ามาผิดฝั่งจริงๆเขามีที่สำหรับชาวต่างชาตินะฝั่งโน้นปากีสถานแต่ฝั่งอินเดียคนจะเยอะกว่าเยอะละส่วนมากนะมันจะไปฝั่งโน้นได้ไหมฝั่งนี้น่าจะล่มกว่านะวิวดีกว่าด้วยเห็นปากีสถานพี่น้องชาวอินเดียเขาไปฝั่งนู้นกันหมดตรงนั้นน่ะซ้ายมือนั้นน่าจะเป็นที่นั่งของชาวต่างชาติแต่ผมว่าวิวมันไม่ดีมันมองไม่เห็นไม่ทั่วผมมานั่งตรงนี้ดีกว่าไม่มีคนด้วยถ้ามีแค่นี้ก็โอเคนะแต่ข้างนอกยังมียืนรออีกเป็นกิโลตอนนี้ปากีสถานเริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้วครับनिर्धारित है एक बार दोबारा में स्टेटस परिसर में बेचे जा रहे हर एक वस्तु का मूल्य निर्धारित है
आप सभी दर्शकों के लिए है इसका निर्धारित मूल्य यानी प्रिंट टेस्ट समान होगी है यदि कोई भी वेंडर आपसे प्रिंट टेस्ट से अधिक पैसे वर्तमान कॉम्पिटिशन से दूर के साथ पश्चिमी सीमांत पर सामने कुशलता की सभी प्रयोग से सीमा सुरक्षा बल ने अपनी क्षमताएं सिद्ध कर एक विशिष्ट पहचान बनाई है और เอาจริงผมแนะนำเลยนะใครเข้าฝั่งปากีสถานนะไปดูฝั่งปากีสถานสบายกว่าเยอะเลยเย็นสบายเพราะมันมีอัศจรรย์บังแดดพอดีเลยฝั่งนี้รับแดดฝั่งอินเดียเพราะแดดส่องมาจากปากีสถานแล้วก็คนก็ไม่วุ่นวายเหมือนฝั่งอินเดียนะฝั่งอินเดียที่วุ่นวายคนล้นหลามแทบจะเหยียบกันอยู่ว่า इस निर्णय परिसर में बेचे जा रहे हर एक वस्तु का मूल्य निर्धारित है आप सभी दर्शकों से निवेदन है कि वह निर्धारित मूल्य यानी प्रिंट टेस्ट पर ही समान होगी हैปากีสถานพร้อมนานแล้วอินเดียยังเต้นกันอยู่ बीएसएफ के द्वारा दिए गए दिशा निर्देशों का पालन करें तो बीएसएफ का सहयोग करें साथ ही रहता है सुरेंद्र चंद्रवाला की
सूरज सरहदों पर खड़ूट की वार स्वरूप तैनात बीएसएफ के जवानों के अनेक एवं छक्का निकाल गुनगुनाने का प्रयास करें। धन्यवाद।ปากีส่งมาคนเดียวอาหารกุราคา
पुणे स्वागत है अमित पांडे अभिनय कर रहे हैं और उनके साथ है सब इंस्पेक्टर प्रदीप सिन्हा कृपया ध्यान दें आज की इस शानदार रैली की ग्राहक कमांडर है आरएक्सएफ एला सिंह गुर्जर दीक्षा शर्मा एवं मेलोडी आप सभी कैसों से निवेदन है कि वे अपने सामने बैठकर ही आज की शानदार रैली का आनंद उठाएं जैसे भारत माता की हिंदुस्तान एवं वंदे मातरम के अतिरिक्त किसी भी अन्य नारे का प्रयोग न करें
भारत माता की जय। भारत माता की भारत माता की भारत माता की हिंदुस्तान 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 जैसा कि मैं जानते आप सभी नस्लों से मिले हैं कि मैं राष्ट्रीय ध्वज उतारते समय ध्वज के सम्मान में अपने विस्तार पर खड़े हो गए। Attention please. All spectators are kindly requested to stand at their respective places as a mark of respect to the national flag.
Descende के भागे रिलीज सेलिब्रेट की कार्रवाई समाप्त होती है आप सभी देशों की लेते हैं इन्वेस्टमेंटอินเสิร์ตพี่เบิร์ดเลิกแล้ว ขอบคุณที่มาเยี่ยมเราพบกัน พยายามอดใจไม่กินน้ำหวานนะ เพราะว่าซื้อไปตุนที่โรงแรมเพียบ พยายามอดใจไม่กิน พี่บ่าวเขาจะรอเราอยู่หรือเปล่านะ ถ้าเขาไม่รอเขาไม่ได้ตังค์ถ้าเขารอเราก็เสีย 1,500 เริ่มจำไม่ได้แล้วเสาเบอร์อะไรนะ 21E เปล่า โอ้เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายต้องย้อนไปดูวิดีโอป่ะ พี่บ่าวก็ไปเจอมองผมอยู่ข้างนอก ผมก็มารอที่รถ ผมก็มารอที่รถแล้วก็ต้องเดินมาตามผมนึกแล้วแกมายืนรอปากซอย ผมเลยเดินตามแกมาดู แน่นอนรถติดคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเลิกแต่ฝั่งนี้ที่เวลาเช้ากว่าไทย ชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะจริงอะเพราะตอนนี้มันเริ่ม เหมือนมันรับโค้งของโลกแล้วอะแต่ถ้าเป็นแถวเบงกอลแถวอะไรมันยังไม่พ้นโค้งโลกอะเวลามันยังเท่ากันอยู่แต่ตรงนี้เนี่ยมันน่าจะพ้นโค้งเหลี่ยมโลกไปแล้วอันนี้ทุ่มกว่ากับ2 ทุ่มแล้วนะ ยังสว่างอยู่จริงๆเวลาตรงนี้ก็ต่างกับแถวพาราณสีพอสมควรนะแต่ว่ามันเป็นไทม์โซนเดียวกัน
ผมก็ยุ่งกับไทม์โซนเนี่ยแหละพูดมา3-4 วันแล้วเนี่ย ที่จริงผมผ่านกรมทหารของอินเดียนะเขาก็แถวๆเนี้ยนะเขาจะมีข้อความรณรงค์เรื่อง सर जो अंदर रहेगा आपको อะไรนะแบบฮีโร่ของชาติให้กำลังใจในการปกป้องประเทศอะไรเงี้ยอารมณ์เหมือนไทยกับเพื่อนบ้านเราอะแหละของเขาก็มีเพื่อนบ้าน मना कर देते ผู้น่ารำคาญของเราก็มีเพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญกระทบกระทั่งกันตามชายแดน हैं, นะ अंदर गए हैं उसका तो देना पड़ेगा อารมณ์เหมือนกันเลยเขาก็จะดีแต่บ้านเราไม่มี जो उनका लगा มีมาสวนสนามข่มขวัญกันอย่างนี้ตอนเย็นๆ ถ้ามีน่าจะยิงกันแล้ว हाँ เส้นนี้กลางคืนจะคึกคักแล้วยิ่งใกล้ๆวัดทองคำเนี่ย คนจะมาเดินเยอะมากตอนช่วงกลางคืนนะเพราะอากาศมันเย็น ผมถ้ามีแรงก็ได้มาเดินแต่วันนี้อาจจะพักก่อน เพราะว่าเยอะแล้ววันนี้ที่จริงมาเดินก็ถือว่าคุ้มเลยอ่ะเนี่ยวันนี้แล้วพักอยู่ใกล้วัดทองคำเนี่ยเดินไปเดินมาได้ อากาศกำลังไม่รู้เย็นหรือเปล่านะ ข้างนอกอะไปอยู่ในรถก็เย็นอยู่โรงแรมแอร์โรงแรมก็เย็นปรับได้ด้วยดี ดีกว่าที่พาราณสีหน่อยอันนั้นหนาวเกินระยะนี้ก็จะคึกคักแต่ยิ่งใกล้วัดทองคำก็ยิ่งคักแต่ผมเพิ่งนึกได้ ผมเลยให้พี่บ่าวแวะมาส่งผมอยากได้รองเท้าแตะ เพราะว่าถ้าผมจะเข้าไปสถานที่ที่เขายึดรองเท้าผมลงทุนซึ่งเท้าแตะสักคู่ดีกว่าก็ได้ไม่ต้องกังวลเวลาไปฝากนะถ้าคืนเอาคืนก็ได้ ถ้าหายก็ไม่เป็นไรได้รองเท้ามาคู่หนึ่งสีแป้นเลยรองเท้าผู้หญิง ลูกจ้างเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งอะนะเข้าใจก็เขาก็หัวเราะกันทั้งร้านเลยลูกจ้างเขา2 คนผู้ชายแล้วก็พอจ่ายตังค์เจ้าของร้านเขาก็ถามว่ามาจากประเทศอะไรผมก็บอกว่าไทยแลนด์ น่าภูมิใจไหมเนี่ยมาซื้อรองเท้าผมบอกว่าจะซื้อใส่เข้าวัดเขาเพราะคนขายเขาเป็นซิกแน่นอนเขาโฟกหัวเนี่ยผมจะเดินเข้าโรงแรมเนี่ยอยู่ห่างไป200 เมตร ตอนนี้อยากกินน้ำหวานมากผมเพิ่งคิดได้นะเนี่ยเรื่องรองเท้าเนี่ยฉลาดไหมฉลาดนะเดี๋ยวผมจะเดินเข้าโรงแรมแล้วเข้าไปกินน้ำหวานให้ชุ่มฉ่ำวันนี้คงต้องทานอาหารเย็นที่โรงแรมแล้วมันไม่มีร้านแถวนี้ก็น่าจะมีรองเท้านี่ราคา279 83 24 93 27 90 บาทสาวปากีสถานหน้าตาน่ารักนะผมจะบอกให้ไม่ใช่ตรงนี้มันไม่ใช่ปากีสถานเนี่ยแต่เขาก็มีเชื้อปากีอะมันใกล้ๆกันถึงโรงแรมแล้วที่นี่เขาขับรถกันน่าโมโหมากอ่ะแล้วเขาก็โมโหกันจริงๆด้วยนะเขาไม่ใช่ว่าเขาโมโหกันจริงๆแต่เขาอาจจะมีบ่อยเกินจนเขาขี้เกียจลงมาต่อยกันนะเนี่ยพวกผลไม้อบแห้งมีร้านอาหารอะไรน่าสนใจบ้างไหมผมว่าทานในโรงแรมง่ายดีเดี๋ยวขึ้นไปกินน้ำหวานให้สบายใจก่อนถึงโรงแรมแล้วเรื่องงานโรงแรมก็ต้องงงเดินหิ้วรองเท้าเข้าโรงแรมมา
ตอนที่รองเท้าเข้าโรงแรมมาเอาล่ะ thank you เดี๋ยวเรามากินข้าวดีกว่า ลงไปกินข้าวดีกว่า เผื่อเขามีน้ำพริกปลาทูขาย ยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ข้าวสวยร้อนๆปลาทูทอดสักตัวสองตัวนั่งตรงไหนดีวะจะดูคิกเก็ตไหมถามผ่านเนื้อเขาบอกว่าออลิเวทโอ้โห ฝันสลาย ฝันสลายอีกครั้งหนึ่งหมดความหวังเลย ใครไม่ใช่ผมไม่เข้าใจหรอกเลยหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้มันหิวนะ แต่มันไม่มีให้กิน วันนี้ผม จะกินได้ดื่มเลมอนโซดาจะว่าเป็นครั้งแรกก็ได้นะ ผมดูพวกอินฟลูเอนเซอร์ที่เขามาเที่ยวอินเดียแล้วเขาก็ซื้อกินตามข้างทางอะนะ อันนี้สั่งมากินแล้ว แต่ผมไม่กล้ากินตามข้างทางไม่รู้ที่นี่กรรมวิธีเขาทำเหมือนกับที่ข้างทางเปล่านะแต่รสชาติโอเคเลย แก้วนี้ก็ประมาณ70 บาทไทย200 กว่า220 รูปีรสชาติดีเปรี้ยวซ่าเค็มกลมๆก็ลองชิมดูแต่กลัวจะติดใจวันหลังไปสั่งที่เขาขายอยู่รถเข็นตามนั้นนะแต่ดูกรรมวิธีแล้วก็ยังไม่ค่อยกล้าสั่งเท่าไหร่ สรุปแล้วสั่งลาซานญ่านะหน้าตาจะดูแซ่บๆอย่างนี้นะก็จริงๆผมไม่ได้ว่าจะรู้สึกแอนตี้หรืออะไรเขานะเราก็มาต่างถิ่นเราก็ต้องเรียนรู้เขาแหละคือผมก็คุยกับพนักงานเขานานอยู่พอสมควรตอนสั่งนะผมก็ถามว่าตั้งแต่เขาบอกว่าออลิเวทผมดันไปสับสนกับระหว่างคำว่ามังสวิรัติกับกินเจเนี่ยมันต่างกันยังไงผมไปสับสนว่าผมเคยทานทั้งนั้นแหละแต่ไม่ได้ปฏิบัติไงไม่ได้เป็นกินครบคอร์สอะไรเงี้ยก็เคยชิมเคยอะไรแต่ว่าเราไปสับสนว่ามังสวิรัติคือตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าผมเข้าใจว่ากินเจเนี่ยทานไข่ได้ไม่รู้ผมเข้าใจถูกป่ะนะแต่ผมดันจำสับสนไงผมไปถามเขาว่า มีออมเล็ตหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นเมนูมันมีต้มยำแต่มันเป็นซุปธรรมดาไงผมจะมากินกับอะไรอยากกินเปรี้ยวหวานๆอะไรเงี้ยก็อยากสั่งซุปมาแต่อยากสั่งต้มยำมาถามเขาแล้วมันก็คือซุปธรรมดาเนี่ยมันไม่มีเนื้อมีหนังอะไรไงแต่มันเป็นรสชาติต้มยำอันนี้ถ้ามีไข่เจียวสักหน่อยก็โอเคแล้วเขาสวยแต่เขาไม่มีไข่เจียวเพราะว่าที่นี่เขาเป็นมังสวิรัติเลยอะตอนนี้ผมก็ ผมก็คุยกับเขาแหละผมก็ถามว่าถ้าจะกินนอนเวทเนี่ยไปกินที่ไหนเขาก็บอกว่าต้องแถวท่ารถบัสที่ผมเดินไปเมื่อเช้านี่แหละแถวนั้นน่าจะมีมุสลิมอยู่นะเขาก็บอกว่าในเขตนี้เนี่ยเขาไม่ได้นับอนุญาตให้ขายนอนเวทเลยอะหมายความว่าเนี่ยเขตนี้ทั้งเขตเลยเนี่ยย่านวัดทองครอบคลุมไม่รู้กี่กิโลนะเขาก็จะเคร่งครัดอ่ะเขาก็จะอาจจะเป็นกฎหมายของศาสนาเขาว่าต้องเป็นเวทอย่างเดียวเนี่ยพวกนี้เขาก็ทานเวทกันแต่ทำไมดูเขาสมบูรณ์แข็งแรงผมไม่รู้นะเราที่ไม่ได้กินเนื้อสัตว์วัน2 วันนี่ก็หิวโหยมากอ่ะก็เล่ายาวหน่อยคือมันก็ต้องเรียนรู้นะเรามาในถิ่นเขาว่าตรงนี้เขาเป็นยังไงผมก็ไปเปิ่นนะไปถามเขาว่ามีออมเล็ตไหมซึ่งผมไปสับสนนั่นแหละเวทวังสวิรัติกับกินเจนี่มันต่างกันแต่กินเจทานไข่ได้ใช่ไหมผมไม่รู้นะถ้าใครมีความเข้าใจก็แก้ให้ผมด้วยแล้วกันโอเคลืมบอกนะที่ผมถามเขาเนี่ยผมก็ขอโทษเขาไปแล้วนะผมก็บอกว่าผม I have no idea คือเรา innocent อะเราไม่รู้เรื่องพวกนี้ไงถ้ารู้เราก็จะไม่ถาม